สื่อนำสัญญาณแบบมีสายกับไม่มีสาย สื่อนำสัญญาณ สื่อ หรือตัวกลางการสื่อสารข้อมูล ถือเป็นองค์ประกอบสำคัญของการสื่อสารข้อมูล เพราะการเลือกใช้สื่อที่เหมาะสมทำให้เกิดประสิทธิภาพในการส่งและประหยัดต้นทุนในการส่ง ตัวกลางในการสื่อสารข้อมูลแบ่งออกเป็น2ประเภท คือ 1. สื่อนำข้อมูลแบบมีสาย 2. สื่อนำข้อมูลแบบไร้สาย สื่อนำสัญญาณแบบมีสาย สายคู่บิดเกลียว สายคู่บิดเกลียวเป็นสายสัญญาณนำข้อมูลไฟฟ้า สายแต่ละเส้นจำนวนสายจะมีเป็นคู่ เช่น 2, 4 หรือ 6 เส้น แต่ละคู่จะมีการพันบิดกันเป็นเกลียว การบิดเกลียวนี้จะช่วยลดสัญญาณรบกวนที่เกิดขึ้นในการส่งข้อมูล ทำให้สามารถส่งข้อมูลได้ไกลกว่าปกติ สายสัญญาณคู่บิดเกลียวมีความถี่ในการส่งข้อมูลประมาณ 100 เฮิรตซ์ถึง 5 เมกะเฮิรตซ์ ลักษณะของสายสัญญาณชนิดนี้มี2ลักษณะคือ สายคู่บิดเกลียวแบบไม่มีชั้นโลหะห่อหุ้ม และสายคู่บิดเกลียวแบบมีโลหะ สำหรับสายคู่บิดเกลียวแบบนี้มีชั้นโลหะห่อหุ้ม จะมีชั้นโลหะที่ทำหน้าที่เป็นเกราะหุ้มเพื่อป้องกันสัญญาณรบกวนจากภายนอกได้ สื่อนำสัญญาณแบบมีสาย สายโคแอ็กเชียล สายโคแอ็กเชียลเป็นสายสัญญาณนำข้อมูลไฟฟ้า มีความถี่ในการส่งข้อมูลประมาณ 100 เมกะเฮิรตซ์ถึง 500 เมกะเฮิรตซ์ สายโคแอ็กเชียลมีความเร็วในการส่งข้อมูลและมีราคาสูงกว่าสายคู่บิดเกลียว ลักษณะของสายโคแอ็กเชียลเป็นสายนำข้อมูลที่มีฉนวนหุ้มเป็นชั้นๆ หลายชั้นสลับกับตัวโลหะ ตัวนำโลหะชั้นในทำหน้าที่ส่งสัญญาณ ส่วนตัวนำโลหะชั้นนอกทำหน้าที่เป็นสายดิน และเป็นเกราะป้องกันสัญญาณรบกวนจากภายนอก ทำให้มีสัญญาณรบกวนตัวนำชั้นในน้อยจึงส่งข้อมูลได้ในระยะไกล สื่อนำสัญญาณแบบมีสาย สายใยแก้วนำแสง สายใย สายสัญญาณทำจากใยแก้วหรือสารนำแสงห่อหุ้ม วัสดุป้องกันแสง มีความเร็วในการส่งข้อมูลเท่ากับความเร็วแสง สามารถใช้ในการส่งข้อมูลที่มีความถี่สูงได้ สัญญาณที่ส่งผ่านสายใยแก้วนำแสงคือ แสง และสัญญาณรบกวนจากภายนอกมีเพียงอย่างเดียวคือ แสงจากภายนอก ดังนั้นสายใยแก้วนำแสงที่มีสภาพดีจะมีสัญญาณรบกวนน้อยมาก สายใยแก้วนำแสงมีราคาค่อนข้างสูงและดูแลรักษายาก จึงไม่ค่อยเป็นที่นิยมสำหรับการใช้สื่อสารทั่วไปในองค์กรขนาดเล็กหรือในการสื่อสารที่ไม่ต้องการความเร็วสูง สื่อนำสัญญาณแบบไม่มีสาย แสงอินฟราเรดเป็นการสื่อสารข้อมูลโดยใช้แสงอินฟราเรดเป็นสื่อกลาง การสื่อสารประเภทนี้นิยมใช้สำหรับการสื่อสารข้อมูลระยะใกล้ เช่น การสื่อสารจากรีโมทคอนโทรลไปยังเครื่องรับวิทยุหรือโทรทัศน์ สื่อนำสัญญาณแบบไม่มีสาย คลื่นวิทยุเป็นการสื่อสารโดยใช้คลื่นวิทยุจากอุปกรณ์ไร้สายต่างๆ เช่น โทรศัพท์เคลื่อนที่ หรืออุปกรณ์ที่สามารถเปิดเข้าถึงเว็บไซต์ได้ เป็นต้น ผู้ใช้บางรายใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ในการเชื่อมต่อเพื่อใช้อินเทอร์เน็ต ปัจจุบันมีเทคโนโลยีไร้สายที่ใช้คลื่นวิทยุคือบลูทูธ ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณโดยใช้คลื่นวิทยุระยะสั้น เหมาะสำหรับการติดต่อสื่อสารในระยะไม่เกิน 33 ฟุต การส่งข้อมูลสามารถส่งผ่านสิ่งกีดขวางได้ ทำให้เทคโนโลยีบลูทูธได้รับความนิยมสูง จึงมีการนำมาบรรจุไว้ในอุปกรณ์เทคโนโลยีสมัยใหม่ เช่น โทรศัพท์เคลื่อนที่ เครื่อง PDA โน้ตบุ๊ก เครื่องคอมพิวเตอร์ เครื่องพิมพ์ดิจิตอล เป็นต้น สื่อนำสัญญาณแบบไม่มีสาย ไมโครเวฟเป็นการสื่อสารโดยใช้คลื่นไมโครเวฟความเร็วสูงสามารถส่งสัญญาณเป็นทอดๆ จากสถานีหนึ่งไปยังอีกสถานีหนึ่งในแนวเส้นตรง ไม่สามารถโค้งหรือหักเลี้ยวได้ สามารถรับส่งได้ในระยะใกล้ๆ นิยมใช้สำหรับการสื่อสารระหว่างอาคารที่อยู่ในเมืองเดียวกัน หรือวิทยาเขตของมหาวิทยาลัย สำหรับระยะทางไกลๆ ต้องใช้สถานีรับส่งเป็นทอดๆ โดยติดตั้งในพื้นที่สูง เช่น ยอดเขา หอคอย ตึก เป็นต้น โดยปกติความถี่ในไมโครเวฟอยู่ใน
ช่วงคลื่นอินฟราเรดซึ่งนำมาใช้ประโยชน์ด้านคมนาคมและการทำอาหารสื่อนำสัญญาณไม่มีสายดาวเทียมเป็นการสื่อสารโดยคลื่นไมโครเวฟแต่เนื่องจากคลื่นที่เดินทางในแนวเส้นตรงทำให้พื้นที่มีลักษณะภูมิประเทศเป็นภูเขาหรือตึกพื้นที่ที่มีลักษณะภูมิประเทศเป็นภูเขาหรือเป็นตึกสูงมีผลกระทบต่อการบดบังคลื่นจึงมีการพัฒนาดาวเทียมให้เป็นสถานีไมโครเวฟ ที่อยู่เหนือพื้นผิวโลกทำหน้าที่เป็นสถานีส่งและรับข้อมูลถ้าเป็นลักษณะการส่งข้อมูลจากภาคพื้นดินไปยังดาวเทียมสู่ภาคพื้นดินเรียกว่าการเชื่อมโยงหรือดาวลิงก์ทั้งนี้มีระบบเทคโนโลยีที่นิยมและอาศัยการทำงานของดาวเทียมเป็นหลักคือระบบ GPS ที่ช่วยตรวจสอบตำแหน่งที่อยู่บนพื้นผิวโลกเช่นการติดตั้งอุปกรณ์ GPS ไว้ในรถและทำงานร่วมกับแผนที่ ผู้ใช้สามารถขับรถไปตามระบบนำทางได้ นอกจากนี้ยังนำอุปกรณ์ GPS มาติดตั้งบนระบบโทรศัพท์เคลื่อนที่อีกด้วย